ในปี 1992 เรือสินค้าลำหนึ่งที่บรรทุกของเล่นอาบน้ำได้ประสบพายุรุนแรงตู้คอนเทนเนอร์หลุดตกทะเลและคลื่นพัดพาเหล่าตุ๊กตาเป็ดยางจำนวน 28,000 ตัวพร้อมของเล่นอื่นๆลอยสู่มหาสมุทรแปซิฟิกเหนือแต่ของเล่นเหล่านั้นไม่ได้ลอยรวมกันอยู่ที่เดียวตรงกันข้ามเป็ดยางจำนวนมากได้ถูกพัดพาไปขึ้นฝั่งทั่วโลกนักวิจัยจึงอาศัยเส้นทางการเดินทางของพวกมันในการศึกษาและทำแผนที่กระแสน้ำในมหาสมุทรได้อย่างแม่นยำยิ่งขึ้นกระแสน้ำในมหาสมุทรขับเคลื่อนด้วยปัจจัยหลากหลายไม่ว่าจะเป็นกระแสลมระดับน้ำขึ้นน้ำลงความแตกต่างของความหนาแน่นน้ำรวมไปถึงการหมุนของโลกลักษณะภูมิประเทศของพื้นมหาสมุทรและแนวชายฝั่งก็มีผลต่อการเคลื่อนไหวของกระแสน้ำโดยสามารถทำให้กระแสน้ำเหล่านั้นเร็วขึ้นช้าลงหรือเปลี่ยนทิศทางได้กระแสน้ำในมหาสมุทรแบ่งออกเป็น2ประเภทหลักๆคือกระแสน้ำบริเวณพื้นผิวและกระแสน้ำลึกกระแสน้ำบริเวณพื้นผิวควบคุมการเคลื่อนไหวของน้ำเพียง 10% ของมหาสมุทรขณะที่กระแสน้ำลึกขับเคลื่อนอีก 90% ที่เหลือแม้จะเกิดจากสาเหตุที่แตกต่างกันแต่ทั้งสองก็มีอิทธิพลต่อกันอย่างลึกซึ้งเปรียบได้กับการเต้นรำอันซับซ้อนที่ทำให้ทั้งมหาสมุทรเคลื่อนไหวอย่างต่อเนื่องในบริเวณใกล้ชายฝั่งกระแสน้ำบริเวณพื้นผิวขับเคลื่อนด้วยทั้งกระแสลมและแรงจากน้ำขึ้นน้ำลงซึ่งดึงน้ำให้ไหลไปมาเมื่อระดับน้ำเปลี่ยนแปลงขณะที่ในพื้นที่เปิดของมหาสมุทรนั้นแรงลมคือพลังหลักที่อยู่เบื้องหลังของกระแสน้ำบริเวณพื้นผิวเมื่อลมพัดผ่านผิวน้ำในมหาสมุทรมันจะลากชั้นน้ำด้านบนให้เคลื่อนที่ตามและชั้นน้ำเหล่านั้นก็ส่งแรงดึงต่อไปยังชั้นที่อยู่ลึกลงไปอีกเป็นทอดๆแม้แต่ในน้ำลึกถึง400 เมตรก็ยังได้รับอิทธิพลจากแรงลมที่ผิวน้ำนี้อยู่หากมองภาพรวมของรูปแบบกระแสน้ำผิวหน้าทั่วโลกจะเห็นว่ากระแสน้ำเหล่านี้ก่อเกิดเป็นวงขนาดใหญ่ที่เรียกว่าจ่ายหรือวงวนมหาสมุทรซึ่งหมุนตามเข็มนาฬิกาในซีกโลกเหนือและทวนเข็มนาฬิกาในซีกโลกใต้นั่นเป็นผลมาจากการหมุนของโลกส่งผลต่อรูปแบบของลมซึ่งเป็นตัวการสำคัญที่ก่อให้เกิดกระแสน้ำเหล่านี้หากโลกไม่หมุนอากาศและน้ำก็จะเคลื่อนที่ไปมาในแนวตรงระหว่างบริเวณความกดอากาศต่ำที่เส้นศูนย์สูตรกับบริเวณความกดอากาศสูงที่ขั้วโลกแต่เมื่อโลกหมุนอากาศที่เคลื่อนจากเส้นศูนย์สูตรขึ้นไปยังขั้วโลกเหนือจะเบี่ยงเบนไปทางทิศตะวันออกส่วนอากาศที่ไหลกลับลงมาก็จะเบี่ยงไปทางทิศตะวันตกในซีกโลกใต้จะเกิดภาพสะท้อนตรงกันข้ามทำให้กระแสลมหลักก่อตัวเป็นวงวนรอบแอ่งมหาสมุทรรูปแบบนี้เรียกว่าแรงคอริออลิสซึ่งลมเหล่านี้จะผลักดันน้ำในมหาสมุทรด้านล่างให้เคลื่อนที่ตามวงวนหมุนของจ่ายเช่นเดียวกันน้ำนั้นสามารถกักเก็บความร้อนได้ดีกว่าอากาศดังนั้นกระแสน้ำเหล่านี้จึงมีบทบาทสำคัญในการกระจายความอบอุ่นไปทั่วโลกต่างจากกระแสน้ำบริเวณพื้นผิวกระแสน้ำลึกนั้นขับเคลื่อนโดยการเปลี่ยนแปลงของความหนาแน่นของน้ำทะเลเมื่อน้ำเคลื่อนที่ไปทางขั้วโลกเหนือน้ำจะเย็นลงและมีความเข้มข้นของเกลือสูงขึ้นเนื่องจากผลึกน้ำแข็งที่ก่อตัวขึ้นจะดักจับน้ำไว้และเกลือจะถูกทิ้งไว้เบื้องหลังน้ำเย็นและเค็มจะมีความหนาแน่นมากกว่าจึงจมลงสู่ชั้นล่างขณะที่น้ำบริเวณพื้นผิวที่อบอุ่นจะไหลเข้ามาแทนที่กระบวนการนี้ก่อตัวเป็นกระแสน้ำแนวดิ่งที่เรียกว่าการหมุนเวียนเทอร์โมฮาไลด์การหมุนเวียนเทอร์โมฮาไลด์ของกระแสน้ำลึกร่วมกับกระแสน้ำบริเวณพื้นผิวที่ขับเคลื่อนด้วยลมจะประสานกันสร้างวงจรโค้งซับซ้อนที่เรียกว่าสายพานลำเลียงโลกเมื่อน้ำเคลื่อนตัวจากชั้นลึกขึ้นสู่ผิวน้ำมันจะพาสายอาหารที่หล่อเลี้ยงจุลินทรีย์ขึ้นมาด้วยซึ่งจุลินทรีย์เหล่านี้เป็นรากฐานของห่วงโซ่อาหารในมหาสมุทรสายพานลำเลียงโลกเป็นกระแสน้ำที่ยาวที่สุดในโลกมันเลื้อยพันรอบโลกแต่เคลื่อนที่เพียงไม่กี่เซนติเมตรต่อวินาทีน้ำหนึ่งหยดอาจต้องใช้เวลานานถึง1,000 ปีจึงจะเดินทางครบทั่วทั้งเส้นทางอย่างไรก็ตามอุณหภูมิน้ำทะเลที่สูงขึ้นกำลังทำให้สายพานเคลื่อนที่ช้าลงแบบผิดปกติมีแบบจำลองแสดงให้เห็นว่ามันส่งผลอย่างรุนแรงต่อระบบสภาพอากาศทั้งสองฝั่งของมหาสมุทรแอตแลนติกและยังไม่มีใครทราบว่าจะเกิดอะไรขึ้นหากการเคลื่อนที่ช้าลงต่อไปหรือหยุดนิ่งลงโดยสิ้นเชิงวิธีเดียวที่จะช่วยให้เราทำนายได้อย่างแม่นยำและเตรียมพร้อมรับมือได้อย่างเหมาะสมคือการศึกษากระแสน้ำและปัจจัยอื่นที่กำหนดทิศทางของมันต่อไปพร้อมที่จะเรียนรู้ต่อกันหรือยังดูวิดีโอเหล่านี้เพื่อท้าทายสิ่งที่คุณคิดว่าคุณรู้หรือเรียนรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับสิ่งที่คุณไม่รู้สมัครสมาชิกและใฝ่รู้อยู่เสมอ